วันนี้เราจะไปดูแฟชั่นโชว์ชุดชั้นในบนเรือล่องแม่น้ำค่ะเป็นพาร์ทหนึ่งของ Fashion Week จะพาไปดูนะคะว่า Fashion Week เนี่ยมีอะไรแปลกๆให้ดูเยอะร่างกายของผู้หญิงเป็นสิ่งที่ถูกมองว่าสวยงามมาตลอดประวัติศาสตร์มันทั้งอินสไปร์ให้เกิดงานศิลปะและแฟชั่นต่างๆมากมายFashion Week เนี่ยมันก็จะมีอะไรแปลกๆให้ดูเยอะนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในงานแปลกที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้แพลนมาเหมือนกันก็คือเราไปวาดรูปให้งานแฟชั่นของเพื่อนเราใช่ไหมเสร็จแล้วเขามาเจอเราที่นั่นแล้วเขาก็เลยเชิญเรากับเพื่อนมางานนี้ต่อก็เป็นเรือล่องแม่น้ำที่คุณก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็เขาก็วางเก้าอี้ใส่ๆไว้เพราะว่าเตรียมเนี่ยจะทำให้บนดาดฟ้าเรือเนี่ยเป็นรันเวย์ของการโชว์ชุดว่ายน้ำซึ่งตอนนี้อากาศ0 องศาเราค่อนข้างอยากรู้เหมือนกันว่านางแบบเขาจะแฮนด์ลตัวเองยังไงเพราะว่ายิ่งอยู่บนแม่น้ำเนี่ยอากาศมันก็จะยิ่งหนาวนะแล้วก็แบบแค่คิดก็หนาวแทนเขาแล้วอะเพื่อจะให้ได้รูปทรงร่างกายที่สวยงามตามยุคสมัยผู้หญิงเนี่ยเคยทั้งรัดตัวเองด้วยกระดูกวานใช้ริบบิ้นกับผ้าเช็ดหน้ามาทำบราเซียใช้ผ้าลินินผ้าลูกไม้ผ้าจีนส์จนถึงตอนนี้เราคิดว่าแทบจะทุกแมททีเรียลบนโลกเนี่ยถูกเอามาทำชุดชั้นในหมดแล้วและที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของคำว่า lingerie หรือว่าชุดชั้นในตัวเล็กที่ใช้เพื่อการประดับนะคะเพราะว่าที่ประเทศเนี้ยนอกจากชอบอะไรสวยงามโรแมนติกแล้วก็ยังชอบความเซ็กซี่อีกด้วยส่วนตัวเราเฉยๆกับการใส่ชุดชั้นในคือรู้สึกว่าผู้หญิงจะใส่หรือไม่ใส่ชุดชั้นในก็ได้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแบรนด์เนี้ยเขาทำแฟชั่นโชว์ได้น่ารักและตอนช่วงจบโชว์มันเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินที่เรือแล่นไปอยู่ตรงหอไอเฟลพอดีบรรยากาศดีมากและนางแบบแต่ละคนก็คือสปิริตสุดๆแน่นอนว่านอกจากชุดชั้นในแล้วร่างกายผู้หญิงยังอินสไปร์ให้เกิดงานศิลปะอีกหลายแขนงวันนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้วนะคะเพราะเมื่อวานเนี่ยโชว์มันจบตอนค่ำแล้วแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็เป็นโชว์ที่สนุกมากเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ดูโชว์ชุดชั้นในนะแล้วมันจัดอยู่บนเรือแล้วอยู่บนแม่น้ำอีกอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับคนดูเอนจอยถึงมันจะหนาวมากๆก็เพราะมัน-1แล้วมันเป็นลมจากแม่น้ำที่ตีเข้ามาตลอดเวลาแต่นางแบบสงสารนางแบบมากนางแบบคือคอเกร็งตัวเกร็งไปหมดเพราะมันหนาวจริงๆขนาดแขกมีผ้าห่มให้ยังสั่นงักแล้วนางแบบจะหนาวขนาดไหนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโชว์สุดท้ายที่เราได้ดูในแฟชั่นวีคปีนี้แล้วเพราะว่าเรามาตอนช่วงหลังของอาทิตย์แล้วจริงๆแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้าเยอะแต่ว่าเรามาไม่ทันแต่ถ้าจะพูดถึงอะไรที่เกิดมานานแล้วจริงๆและได้แรงบันดาลใจมาจากเรือนร่างของผู้หญิงก็คงจะไม่พ้นงานศิลปะที่เรียกว่า Art Nouveau จากตรงที่เรานั่งอยู่นี่ถังขยะตรงนั้นชื่อห้างตรงนี้ประตูร้านตรงโน้นและสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้เป็นงาน Art Nouveau หมดเลยซึ่ง Art Nouveau เนี่ยเป็นงานที่มีอิทธิพลกับยุโรปมากในยุคนึงสมัยหนึ่งแต่ว่าพอสงครามโลกเข้ามาเนี่ยงานที่อ่อนช้อยสวยงามอย่าง Art Nouveau ก็เสื่อมความนิยมไปกลายเป็นงานที่เข้มแข็งกว่าอย่าง Art Deco ซึ่งช่วงเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่ปีที่ Art Nouveau เขาฮิตขึ้นมาเนี่ยเขาฝากฝังเส้นสายลวดลายไว้ในสถาปัตยกรรมและสถานที่ต่างๆในยุโรปเยอะมากแล้ววันนี้เราก็เลยจะพาไปดูศิลปะแบบ Art Nouveau กันค่ะจะว่าเราเอาแฟชั่นโชว์ชุดชั้นในมาหลอกให้คุณฟังเอพิโซดเกี่ยวกับ Art Nouveau ก็ว่าได้นะคะเพราะว่านี่เป็นงานศิลปะที่เราชอบที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย Art Nouveau มีต้นกำเนิดในศตวรรษที่ 20เอกลักษณ์ของมันคือลวดลายดอกไม้เถาวัลย์สิงสารสัตว์และเรือนร่างผู้หญิงที่สวยงามเวลาที่เราเดินเล่นในเมืองเก่าๆเนี่ยเราจะได้เห็นร่องรอยของประวัติศาสตร์มากมายเลยนะคะว่าบางเมืองจะเป็นเมืองปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยมันสร้างทับอะไรมาบ้างArt Nouveau เนี่ยได้รับความนิยมสูงตอนช่วงประมาณปี 1980 ถึง 1905 ซึ่งเป็นระยะเวลาไม่นานแต่ว่าช่วงเวลาไม่นานที่เขาได้เป็นที่นิยมเนี่ยเขาก็มีการแบบทำสถาปัตยกรรมจิตรกรรมแล้วก็งานต่างๆในยุโรปที่เป็นสไตล์นี้ไว้เยอะจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะยังเห็น Art Nouveau อยู่ทุกที่เลยซึ่งเป็นมรดกจากยุคนั้นนะคะแล้วก็สาเหตุที่ Art Nouveau เขาเสื่อมความนิยมไปอย่างรวดเร็วเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าสงครามด้วยก็ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือการเข้ามาของ Art Deco Art Deco เนี่ยเป็นงานศิลปะที่ดูแข็งแกร่งโมเดิร์นกว่าพอดีตอนนั้นมันเป็นช่วงยุคที่แบบกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคคลาสสิกไปเป็นยุคโมเดิร์นหลายๆเมืองในโลกเนี่ยเขาก็อยากจะดูแบบทันสมัยขึ้นเขาก็เลยเลือกที่จะเลิกใช้ Art Nouveau แล้วไปใช้ Art Deco แทนแต่ว่าในช่วงเวลาสั้นๆที่มันอยู่เนี่ยเราก็ว่านี่เป็นหนึ่งในงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยน่ารักมากในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยเวลา Art Nouveau เข้าไปเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสกุลต่างๆเลยแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับงานศิลปะหลายๆแบบเยอะจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆงานก็ยังได้แรงบันดาลใจจาก Art Nouveauห้างที่ปั่นอยู่ตอนนี้คือ Samaritan เป็นห้างกลางเมืองที่ยังคีปสถาปัตยกรรมแบบ Art Nouveau ไว้
และนอกจากนั้นยังมีตู้ถ่ายรูปที่ทำจากฟิล์มด้วยตอนนี้ตู้แบบนี้เหลือแค่ไม่กี่ที่ในยุโรปแล้วนะคะพอถ่ายเสร็จรอ3 นาทีเราก็จะได้รูปจากตู้สติกเกอร์ไม่ใช่ตู้สติกเกอร์สิตู้ฟิล์มที่ยังเหม็นน้ำยาล้างฟิล์มอยู่เลยเราว่าอะไรเก่าๆแบบนี้มันมีเสน่ห์มากเลยของเก่าที่มีเสน่ห์อย่างคือลายเส้นของศิลปินในยุคอาร์นูโวอาร์ติสที่ดังมากๆของอาร์นูโวเนี่ยก็ชื่ออัลฟอนส์มูคาดนะคะเป็นอิลลัสเตรเตอร์ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเลยคนนี้เนี่ยเขามีความสำคัญและพิเศษตรงที่เขาเอางานจิตรกรรมงานไฟอาร์ตเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้กลายเป็นงานคอมเมอร์เชียลอาร์ตนะคะเขาก็เอาภาพวาดผืนสวนของเขาเนี่ยไปทำโปสเตอร์กล่องบุหรี่ขวดน้ำหอมอะไรเงี้ยคือทำให้มันกลายเป็นแพคเกจจิ้งเมอร์แชนไดส์ที่เอาความสวยงามของงานแบบจิตรกรรมมาผสมกับวิธีการที่ใส่ชื่อแบรนด์ใส่อะไรลงไปให้มันขายของได้ด้วยก็เลยกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น commercial illustrator คนแรกๆของโลกเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฝากเขาเรียกว่าล่องรอยของผลงานไว้ใน movement Art Nouveau ที่ชัดมากๆแต่คือคุณอัลฟอนส์ มูคาเนี่ยเขาเป็นคนเช็คนะคะซึ่งพอเขาแก่ๆตัวไปเนี่ยเขาออกงานเซตหนึ่งขึ้นมาชื่อเรื่องเป็นภาพวาดยาวมากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชนชาติเช็กของเขาแล้วก็น่าสงสารมากที่พอเกิดสงครามเนี่ยเขาก็โดนจับไปทรมานแล้วก็เลยเสียชีวิตเพราะว่าตอนนั้นเขาแก่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อกหักเสียใจที่ประเทศตัวเองโดนลุกลานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอาร์ติสที่ตอนที่มีชีวิตอยู่มีชื่อเสียงแต่ว่าก็น่าเสียดายที่ต้องสูญเสียบุคลากรมีคุณภาพไปก่อนวัยอันควรเพราะว่าสงครามและยิ่งในยุคนี้มันคงจะน่าเสียดายมากถ้าเกิดสงครามขึ้นแม้ว่าจะชีวิตมนุษย์ที่ต้องเสียไปหรือว่างานศิลปะตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวังเล็กนะคะพาทิสพาลาสนะคะที่ปั่นออกเสียงไม่ถูกนะคะและที่สำคัญมากกว่าออกเสียงไม่ถูกนี่ก็คือปั่นยังไม่ได้อ่านข้อมูลมาค่ะดังนั้นเดี๋ยวปั่นเวอร์ชัน voice over จะอธิบายให้คุณฟังณตอนนี้ค่ะที่นี่ดูสวยมากเลยแต่จริงๆถ้าดูด้วยตาตั้งแต่แรกเนี่ยส่วนใหญ่เหมือนเป็นงานศิลปะแบบศิลปะคลาสสิกมากกว่านะคะซึ่งเราเคยพูดเรื่องศิลปะแบบคลาสสิกเนี่ยในคลิปอเมริกาก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในนี้มีศิลปะเป็นอะไรบ้างแล้วก็ความเป็นมาของเจ้าสติทพาไลเอะเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ How do you pronounce this word? Petit palais. Petit palais. Small palace. Okay, how cute. Thank you. ตอนแรกนะคะเราก็งงว่าที่เนี่ยมันดูเป็นมิวเซียมของศิลปะคลาสสิกทำไมคนเขียนสคริปต์ถึงบอกว่าให้มาที่นี่ว่ามีอาร์นูโวเสร็จแล้วเราก็เจอนี่ค่ะบนหลังคานะคะเป็นมูรัลที่เพ้นท์ในสไตล์อาร์นูโวซึ่งอาร์นูโวเนี่ยเป็นศิลปะที่มีลักษณะเฉพาะมากเลยนะก็คือเขามักจะวาดสวดทรงลวดลายที่มาจากธรรมชาติพืชพันธุ์ใบไม้แมลงต่างๆผึ้งแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายในลักษณะที่ร่างกายเป็นบอดี้ความงามแบบกรีกก็คือจะมีความทุ่วมๆนิดนึงแล้วก็บิดงอร่างกายแบบเหมือนภาพวาดสไตล์จิตรกรรมคลาสสิกแต่ว่าเขามีการตัดเส้นและเพิ่มลวดลายคดโค้งแบบ decorative เข้าไปก็เลยออกมาเป็นสไตล์ Art Nouveau แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเราดูตรงฟอนต์นะคะฟอนต์ที่เขาเขียนเนี่ยจะเป็นฟอนต์แบบเฉพาะมากๆที่ถ้าเกิดว่าคุณจำฟอนต์หน้าตาเหล่านี้ได้เนี่ยคุณก็จะสามารถสปอตงาน Art Nouveau ได้ง่ายขึ้นภาพมูรัลตรงนี้นะคะถูกวาดในช่วงประมาณปี 1903 ถึง 1910 นะคะซึ่งอย่างที่เราบอกไปในตอนแรกว่าตัว Art Nouveau เนี่ยเขามีความนิยมอย่างสูงสุดในช่วงประมาณปี 1890 ถึง 1905 ช่วงเวลาที่วาดเนี่ยเป็นช่วงที่ Art Nouveau กำลังฮิตก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงได้วาดศิลปะสไตล์นี้ออกมาเนาะนี่ก็คือการ Quick Sketch เจ้าพระราชวังเล็กนะคะมีลาย Art Nouveau ในนี้แล้วก็ตัว structure ของเขาที่เป็นแบบคลาสสิกอาร์ตสวยมากๆเลยที่นี่ถ้าใครมีโอกาสอยากให้มานะเราว่าเรามาฝรั่งเศสนี่ก็ร่วม2 เดือนกว่าได้แล้วเห็นอะไรมาเยอะเห็นที่เนี่ยก็ยังตื่นเต้นเพราะว่าสวยมากจริงๆ นี่ก็เป็นเอพิโซดสุดท้ายและจริงๆสำหรับซีรีส์ฝรั่งเศสนะคะเราก็หวังว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับเรื่องที่เราเล่าให้ฟังแน่นอนว่าเราก็ยังหาเรื่องสนุกๆอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกดังนั้นถ้าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืม subscribe และเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ